วันนี้เรามาทำความรู้จักกับนกแก้วที่ได้ชื่อว่าเป็นนกแก้วที่ฉลาดที่สุดกันนะครับนกชนิดนี้มีชื่อว่านกแก้วแอฟริกันเกรย์ก่อนที่เราจะไปดูความสามารถต่างๆเรามาทำความรู้จักกับนกแก้วแอฟริกันเกรย์กันก่อนนะครับนกแก้วแอฟริกันเกรย์หรือนกแก้วเทาแอฟริกันซึ่งมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกานกแก้วแอฟริกันเกนเป็นนกพื้นเมืองในแอฟริกากลางซึ่งรวมถึงแองโกลาแคเมรูนคองโกกาบอนไอวอรีโคสต์กานาเคนยาและยูกันดาชอบอยู่ในป่าทึบแต่ก็สามารถพบได้ตามขอบป่ามนุษย์ถือเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อประชากรนกแก้วแอฟริกันเกรย์ในป่าในระหว่างปี 1994 ถึง 2003 มีการซื้อขายนกแก้วแอฟริกันเกรย์ในตลาดระหว่างประเทศมากกว่า 359,000 ตัวในแต่ละปีมีการล่าประมาณ 21% ของประชากรนกแก้วป่าอัตราการตายของนกแก้วชนิดนี้สูงมากในช่วงเวลาตั้งแต่ที่ถูกจับจนถึงเวลาที่นกแก้วถูกนำออกสู่ตลาดโดยอยู่ที่ 60-66% นอกจากนี้นกแก้วสายพันธุ์นี้ยังถูกล่าเพื่อเอาเนื้อและส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งใช้เป็นยาแผนโบราณผลจากการล่านกในธรรมชาติอย่างกว้างขวางพร้อมกับการสูญเสียแหล่งที่อยู่จึงเชื่อว่านกแก้วแอฟริกันเกรย์กำลังประสบกับการลดลงอย่างรวดเร็วในธรรมชาติมาดูลักษณะสำคัญของเขากันนะครับนกแก้วแอฟริกันเกนเป็นนกขนาดกลางมีสีเทาเป็นส่วนใหญ่และมีจงอยปากสีดำน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ400 กรัมมีความยาวประมาณ33เซนติเมตรและปีกมีความกว้างอยู่ระหว่าง46ถึง52เซนติเมตรหัวและปีกจะมีสีเข้มกว่าลำตัวขนบนหัวและลำตัวมีขอบสีขาวเล็กน้อยขนหางเป็นสีแดงเนื่องจากการคัดเลือกนกโดยผู้เพาะพันธุ์ทำให้บางตัวมีสีแดงบางส่วนนกโตมีน้ำหนักอยู่ระหว่าง418ถึง526 กรัมนกแก้วแอฟริกันเกรย์สามารถมีอายุได้ 40-60 ปีในกรงเลี้ยงนกชนิดนี้เริ่มมีการผสมพันธุ์เมื่อมีอายุ 3-5 ปีและจะวางไข่ 3-5 ฟองต่อรังนกแก้วแอฟริกันเกรย์เป็นสัตว์ที่กินผลไม้เป็นหลักโดยอาหารส่วนใหญ่ประกอบด้วยผลไม้ถั่วและเมล็ดพืชนอกจากนี้นกชนิดนี้ยังอาจกินดอกไม้และเปลือกไม้รวมถึงแมลงนกแก้วแอฟริกันเกรย์เป็นสัตว์ที่ผสมพันธุ์แบบคู่เดียวและทำรังในโพรงไม้นกแก้วที่ผสมพันธุ์แต่ละคู่จะต้องมีต้นไม้เป็นของตัวเองเพื่อทำรังแม่นกจะวางไข่ 3-5 ฟองซึ่งจะใช้เวลาฟักไข่30 วันโดยลูกนกแก้วแอฟริกันเกนจะต้องการให้อาหารและการดูแลจากพ่อแม่ในรังโดยพ่อแม่จะดูแลจนถึง 4-5 สัปดาห์หลังจากที่ลูกนกบินได้ลูกนกจะออกจากรังเมื่อมีอายุ12 สัปดาห์ลูกนกมีน้ำหนักประมาณ 12-14 กรัมเมื่อลืมตาและ 370-520 กรัมเมื่อลูกนกออกจากพ่อแม่นกแก้วแอฟริกันเกรย์มีความฉลาดสูงและถือว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์นกปากขอที่ฉลาดที่สุดมีการศึกษาแสดงให้เห็นว่านกแก้วบางตัวสามารถฝึกฝนในระดับที่ซับซ้อนได้ในระดับที่ใกล้เคียงกับเด็กอายุ 4-6 ปีนอกจากนี้ยังมีการวิจัยหลายชิ้นที่บ่งบอกถึงความสามารถทางสติปัญญาระดับสูงเช่นการเรียนรู้ลำดับของตัวเลขและการเชื่อมโยงเสียงของมนุษย์กับใบหน้าของผู้พูดงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันแสดงให้เห็นว่านกสามารถเรียนรู้คำศัพท์ได้มากกว่า100 คำสามารถแยกแยะสิ่งของสีวัสดุและรูปร่างต่างๆได้มีความสามารถในการบวกเลขนอกจากความสามารถทางสติปัญญาแล้วนกแก้วแอฟริกันเกรย์ยังแสดงพฤติกรรมที่เสียสละและเห็นแก่นกตัวอื่นโดยมีการแบ่งปันอาหารให้กับนกตัวอื่นด้วยการศึกษาปี 2012 แสดงให้เห็นว่านกแก้วแอฟริกันเกรย์ในกรงมีความชอบในดนตรีที่แตกต่างกันเมื่อถูกให้เลือกเพลง2 เพลงผ่านหน้าจอสัมผัสนกแต่ละตัวก็เลือกเพลงที่ชอบจากนั้นก็เต้นและร้องไปพร้อมกันนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่านกแก้วอาจมีการทำงานของสมองแยกข้างคล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลองมาดูความสามารถของเขากันนะครับ Hang on, here we go. Do you want another story? What? Tell me about what hair. Can you sing me a song? Please? Alright. What are you gonna say? PC Siri. No. Sing a song. That's
love pups. That's still popping. Okay. Hi. หากใครต้องการเพื่อนแก้เหงา ลองเลี้ยงนกแก้วแอฟริกันเกรย์ไว้เป็นเพื่อนนะครับ ฉลาดจริงๆเลยครับ